ตอนนี้ก็3 โมงแล้วพี่น้องอาริชิพาทุกคนไปพบหอกนำกันเมื่อนี้ค่อนข้างลมแห้งอยู่ทุกคนแต่ว่าไอ้ก็หวังว่าสิได้ตัว1 2 ตัวเนาะกลับบ้านคันท่าผู้ได้พกหอกเราคันลมมานี่จะบ่มักสุดๆเลยพี่น้องเนื่องจากว่าหอกมันไต่มาตามงาเนาะบางเทื่อมันยามใบไม้ยังมีใบไม้แบบนี้นะใบไม้1 สีมันจะเห็นได้ยากเนาะมันบ่คือตอนลมบ่มีลมเนาะมันมิดแล้วหอกมานี่จะเห็นเลยทุกคนเนาะเป็นเอาได้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะไปลุ้นเบิ่งนำกันว่าอาลีสิได้จักโตสิมานบ่มื้อนี้นะไปกันเลยพี่น้องหมุนสากเลยพี่น้องหอกกิน2 หน่วยซ้อนเลยนี่เลยเนี่ยสุดยอดสากเลยอาลีว่าสินั่งอยู่นี่ทุกคนหอกน่าจะประมาณ3 ตัวนะ
เบิ่งเดือนจนออกพี่น้อง บ่ได้จักโตบ่มาเนาะบ่มาจักโตได้ยินเสียงเคอะขะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันโตมั้ยยังเนาะมันแบบมันนั่นโพดแล้วก็ลมแห้งโพดพี่น้องจนบ่ฮู้เลยว่ามันฮอกมาหรือว่ามันเมี่ยงตกเมี่ยงเหี่ยบ่ฮู้เลยเครื่องข้างอยู่เนาะโอ้ตะเวนมอยเต็มเนาะบ่ได้ยินยังเลยหอกตัวนึงหองก็บ่ได้ยินทุกคนพิลึกพิโลอาลีมา3 โมงครึ่งทุกคน3 โมงครึ่งจนฮอด5 โมงครึ่ง3 4 5 3 ชั่วโมงงึดนั่ง3 ชั่วโมงบ่มียังมาบ่ฮอดยังบ่ได้ยังจักโตอ๋อเถอะแนวนี้แหละอาลีเฮ็ดคลิปเนาะบ่อยากมีผู้ติดตามบ่อยากมีผู้เบิ่งเพราะว่ามันบ่ได้ยังนะพี่น้องมันบ่คือเคสอื่นเนาะเคสอื่นที่เขาเจ้ามีบอนเขาเจ้ามีสัตว์ป่าสินะก็มีคนเบิ่งคนติดตามเนาะเคสอาลีมันบ่มียังไปต่อไก่กับ2 มือติดตัวผู้หมาอาลีคิดว่ามันอีตีมันบ่ตีอาลีก็บ่ได้ยิงมันเนาะบัดตัวแม่มื้อเช้านี้ไก่ต่ออาลีบ่คันเอาบักหน้าโหดมาไก่ต่ออาลีบ่คันบาดมันคันซะบัดเลียนมาทางหลังตากหนีไปวับเรียบร้อยตัวแรงมาพกหอกก็บ่ได้หอกซ้ำกลับละพี่น้องฝากติดตามกันเด้อทั้งสิใดบ่ได้ก็อย่าเป็นกำลังใจให้กันช่วงนี้ยอดวิวตกแท้ตกว่าคนเบิ่งแท้40-50นึง